สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูแคนดี้นะคะ ในคาบ English Made Easy คาบเรียนที่ 3 ของเราวันนี้จะเรียนเรื่อง there is โครงสร้าง there is คือ there is ตามด้วย a หรือ and ตามด้วยคำนาม ตัวอย่างเช่น there is a cat there is a chair there is a tree แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย